สดีค่ะวันนี้อาจจะไม่เห็นหน้านะคะก็ยังพบกันที่ช่องโนเอชแนลแล้วเนาะวันนี้นะคะเราจะพามาดูหมาหิวหมาข้างนะคะไม่ได้กินขนมปังอันนี้นะคะแต่สุดท้ายเดี๋ยวก็ได้กินนะคะนี่เป็นขนมปังแพรเห็นไหมมันกำลังจะขึ้นมาตอนแรกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็อย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะเป็นขนมปังแพรค่ะก็อันนี้ก็ให้หลังบ้านเนาะอันนี้ก็ให้หลังเตาค่ะหมาก็ดิบหางใหญ่เลยเช็คกล้องวงจรปิดนะคะจะได้เห็นกันไปเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างมาคัมอนเบบี้เปล่าขยับไม่นี่แล้วโอเคกินอันนี้นะคะนี่ก็ให้ตัวหลังบ้านนะคะโอเคเราจะตั้งกันยังไงดีจะเห็นหน้าเราไหมผมเชื่อว่าธีรพัฒน์ไม่ได้ทำทำไมล่ะคะไม่มีเหตุผลนะนอกจากความรู้สึกไม่อยู่นะให้เขาดูก่อนที่ผมจับได้นี่นะคะนี่ก็จะเป็นขนมปังขอไม่หน่อยขาไม่หน่อย Set up piece push your hand push your hand push your hand นี่ตรงนี้มาเขาไม่ได้ทำว่าเขาไม่ได้ทำทุกอย่างแล้วสายตาที่เขามองผมก็จะได้กินปออยู่ปอไว้ขั้นสักทีสายตาที่เจ็บปวดแล้วก็หมาเมื่อมามันกินดีผีขอโทษเขาสิเรื่องจะได้จบCenterpiece กระโดดพวกนี้เป็นงานโรงเรียนนะคะเราตอนนี้โอ้ยมันจะกัดมือเราอยากจะบอกเวลาฉันรักเธออยากจะบอกให้รู้หมดแล้วเย้ไออันนี้นะคะเราก็จะให้ตัวหลังบ้างค่ะพี่ผิงปิดประตูยังอ่ะเปิดค่ะโอเคนะคะงั้นอันนี้เราขอจบคลิปกันไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะคะคลิปนี้จะมี2คลิปนะคะคลิปแรกเป็นคลิปหลอกหมากินขนมค่ะคลิปที่2หมาตัวเล็กได้กินขนมแล้วค่ะชื่อของเปาคลิปที่3หมาตัวที่2ได้กินขนมแล้วค่ะชื่อลักกี้ค่ะงั้นวันนี้ขอลากันสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะบ๊ายบายไม่ก่อนยังไม่ค่ะอย่าลืมกดซับสไครต์พันด้วยนะคะ